เดี๋ยวจะทำการติดตั้ง Postgre version 9.6นะครับเริ่มต้นจากการสร้าง v m ขึ้นมา1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นของ DigitalOcean ตัว5ดอลลาร์นะครับสร้างที่สิงคโปร์แล้วก็จะรีโมทไปที่โดยใช้ SSH นะครับจะได้ไม่ต้องจำพาสเวิร์ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวระหว่างสร้างผมจะขออธิบายวิธีการติดตั้งนะครับก็คือผมจะใช้สคริปต์สั้นๆ1ตัวในการติดตั้งเริ่มต้นจะมีการเซตตัว locale เ,เพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเวลาติดตั้งนะครับจริงๆมันไม่มีปัญหานะครับแต่มันจะช่วยให้การติดตั้งไม่มีเออร์เลอร์ลำคาญใจส่วนที่2ก็คือผมจะทำการดาวน์โหลดสคริปที่เป็นของ Postgre เองนะครับ คือปกติเวลาติดตั้งเนี่ยเราจะต้องมีการ add source add l i n ใช้สคริปต์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับซึ่งมันเป็นสคริปต์ที่ที่เขาเขียนไว้ในหน้าของการติดตั้งที่มันเป็น Debian Ubuntu นะครับคือเอาแบบง่ายๆก็คือเราต้องไปสร้างไฟล์ตัวนี้นะครับแล้ว add source นะครับหลังจาก add source เสร็จนะครับเราต้องมีการใส่ตัว key นะครับนี่คือวิธีการปกติที่จะหาดูได้จากเว็บทั่วไปนะครับ แต่ที่ที่ผมจะโชว์ให้ดูก็คือเราโหลดจากสคริปต์ตัวนี้ติดตั้งไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ติดตั้งเวอร์ชัน9.6ได้เรียบร้อยนะครับคือ6 u b u t u u 16.04เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเวอร์ชัน9.5นะครับถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็จะไม่สามารถติดตั้งเวอร์ชัน9.6ได้นะครับไม่ฉะนั้นจะต้องใช้เป็นวิธีการบิวจากซอฟต์ไฟล์แทนนะครับ โอเคนะครับติดตั้งเสร็จตัวเซิร์ฟเวอร์ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมจะรีโมทเข้าไปโดยใช้ user root นะครับการใช้ user root เพราะว่าเราต้องการให้มันมีความรวดเร็วนะครับไม่ต้องไป s u d o Password นะครับโอเคผมใช้ส่วนนี้ก่อนก็คือใส่โปรไฟล์นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็จะโหลดไฟล์นี้แล้วก็รันสคริปต์ตัวนี้เพื่อ เป็นการ add source สำหรับ Postgres version 9.6แาะปัจจุบันตอนนี้ก็คือสามารถลง version น10ได้นะครับแต่ผมจะโชว์9.6นะครับเพราะว่า version เก้มันจะณนะตอนนี้สำหรับหลายๆแอปมันค่อนข้างที่จะ support นะครับโอเคครับแล้วสุดท้ายก็คือลงตัวนี้นะครับใช้ command ติดตั้งตัว package ต้องต้องมีตัวเลขด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไปลง version น10 โอเคครับก็หลังจากที่ติดตั้งเสร็จก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการลง p o s t g t e version 9.6บน Ubuntu 16.04ขอบคุณครับ